สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello English สวัสดีค่ะทาก How are you doing today แม่วันนี้มาแปลกนะครับถามสารทุกข์สุขดิบแท็กด้วย I'm fine thank you หัวเราะอะไรโรซี่ อีกทีนะ I'm fine thank you สำเนียงเป๊ะกว่านี้เนี่ยก็คงเป็นคนอังกฤษแล้วเหรอครับโอเคเกือบแปะแล้ว เกือบเป็นอาแปะแล้วนะครับแปะไอ้เนี่ยเหรอแปะอ๋อเกือบเป๊ะแล้วเกือบเป๊ะแล้วใช่ไหม Okay so you need to say thank you not thank Okay so Thai people often mispronounce the th sound as an s a t a d or even a z sound so some people may say sink instead of think. Okay, so we shouldn't say I think. We should say I think. Okay, and we shouldn't say there. We need to say there. For example, over there. โอ้โห นี่แท็กเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยนะ คิดว่า th เนี่ยออกเสียงเป็นต่อเตาออกเสียงผิดมาโดยตลอดเลย ถ้ามันซับซ้อนขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวให้โรซี่เนี่ยสอนหน่อยได้ไหมสอนได้แต่เก็บตังค์ก่อน โอเคได้เอาไป5 บาทเลย โอเค5 บาท5 บาทก็เอาไหนออกเสียงไงทำยังไง Okay so we need to stick our tongue out like this ไม่ใช่เยอะไปเหรอใช่เยอะไปแค่นิดหน่อยแต่ประมาณนี้ถ้าเก่งมากเลย โอ้ Okay so next I need to tell you something. There are two types of th sound. So we have voiced เสียงก้อง and we also have unvoiced เสียงไม่ก้อง โรซี่เนี่ยลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยดีกว่า Okay, so we will look at voiced เสียงก้อง first. First word then, those, weather, brother, and breathe. Okay, and unvoiced, we have think, Thursday, marathon, author, and bath. Okay, these are unvoiced sounds. เห็นภาพเลยว่าคำบางคำเนี่ยต้องมีเสียงกล้อง บางคำเนี่ยก็สามารถพูดเนี่ยไม่ต้องเสียงกล้องด้วย ใช่ถูกต้อง นะครับวันนี้แท็กจะโชว์พูดขอบคุณโรซี่ให้ชัดเจนที่สุด Thank you Very good เก่งมากเลย นะครับต่อไปนี้นะครับน้องๆก็ลองฝึกเองที่บ้านดูได้นะครับเราจะได้พูดเนี่ยได้สำเนียงเนี่ยเหมือนชาวต่างชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาทวนการออกเสียงคำต่างๆนะครับที่มี th เนี่ยอยู่ในคำนั้นกันดีกว่าครับ Then those weather brother breathe think Thursday marathon author bath เป็นยังไงกันบ้างครับออกเสียงตามพี่โรซี่ทันกันหรือเปล่าถ้าไม่ทันนะครับดูหลายๆรอบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับรับรองว่าสำเนียงเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการของเราแล้วนะครับคุณสามารถติดตามรายการของเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้อย่าลืมดูกันหลายๆรอบนะครับวันนี้พี่โรซี่และพี่แท็กต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English Thank you